วัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงการบอกเวลาเป็นภาษาไทย มาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนเที่ยง ตอนเที่ยง12 นาฬิกา12 นาฬิกาเที่ยงตรงเที่ยงตรงเที่ยง15เที่ยง15เที่ยง15 นาทีเที่ยง15 นาทีตอนเที่ยง15 นาทีตอนเที่ยง15 นาทีเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งเที่ยง30 นาทีเที่ยง30 นาที12 นาฬิกา30 นาที12 นาฬิกา30 นาทีเที่ยง45เที่ยง45เที่ยง45 นาทีเที่ยง45 นาที12 นาฬิกา45 นาที12 นาฬิกา45 นาทีกี่โมงแล้วกี่โมงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้ว